บ้านของชาวบ้านในตำบลท่าพญาอำเภอปากพนังที่อยู่ติดริมทะเลวันนี้ชาวบ้านหลายคนยังไม่มีไฟฟ้าใช้และขาดแคลนน้ำดื่มขณะที่บ้านก็ยังเต็มไปด้วยโคลนและทรายอย่างครอบครัวแก้วขาวที่มีบ้านของสมาชิก3 หลังอยู่ในระแวกเดียวกันก็เสียหายเกือบทั้งหมดเนี่ยยายไม่รู้จำเรื่องเนี่ยอยู่แบบนี้นู้ข้ากับตาทำให้ร้านได้กินใครช่องรู้กินได้ครอบครัวนู้เจ้าเด็กคุณตาปองทำให้ร้านกินกันยายคนเดียวเครียดจังนี่บอกมาเคยตู้ตีว่ามันทำถึงขนาดนี้เปลี่ยนแดดก้อนเมาข้าวได้ยายก็ช่วยได้ใช่ไหมอันนี้มันโอมัดจัดเลยนะลูกเจ้าก็เห็นในครัวอยู่มันปลื้ออะไรโตเย็นอะไรโม่ข้าวได้ปัดเนียนเม็ดลูกเคยคิดไหมว่ามันนักขนาดนี้ตอนเด็กไม่คิดเลยเพราะเคยผ่านมาแล้วทูน่าทูน่าไม่เท่านี้ไม่เท่านี้ทูน่าลุงคุณป.5แล้ววันนัด25 ตุลาตอนนั้นบานพังไม่ปังแต่รอบนี้นักกว่าเพื่อนนะมันมาเดี๋ยวมันมากึกถึงเพราะว่าทีนี้ต้องนักเมนเพราะว่ามันมาเยอะเบื้องแกคลำที่ผมก็ข้าวตายเตียงตึ้งลูกชายก็เล่นมาใจกว่านั่นแหละสักเสี้ยววินาทีได้ลงเม็ดเลยยุบต่างๆลังเลยเสี้ยววินาทีเดียวนี่ตรงนี้ร้านมั่งนามั่งกับไปกับตรงไปต่างเบื้องตึงกองร้านตรงนู้นลังกันเนี่ยเนียนมันของผมเนี่ยขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกับวงพาณิชย์สาขาเฉลิมพระเกียรติร9บริจาคข้าวสารอาหารแห้งและทั้งที่โอนเงินเข้าบัญชีมานะคะและเรายังเปิดรับการบริจาคอย่างต่อเนื่องเพื่อที่เราจะได้ลงพื้นที่ในวันที่10 มกราคมนี้ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชและขอบพระคุณทุกท่านที่ได้บริจาคมาแล้วนะคะและในโอกาสนี้ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงผู้มีจิตสาธารณะร่วมกันบริจาคข้าวสารอาหารแห้งเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้นะคะสามารถแจ้งความจำนงในการบริจาคได้ที่เพจของวงพาณิชย์สาขาเฉลิมพระเกียรติร9นะคะแล้วเจอกันค่ะมาช่วยกันแชร์กันคนละ1 แชร์มาร่วมกันสร้างความดีด้วยปลายนิ้วนะคะ